สวัสดีค่ะทุกคนมาเมื่อนี้ไปหวยขวางมาเนาะได้หมักสมอค่ะพี่น้องหมักสมอพี่น้องเคยกินมาเนาะหมักสมอไทยเรียกอะไรนะสมออะไรรู้จักด้วยค่ะภาษาไทยยังไม่รู้ยังหรอกรู้จักภาษาอีสานหมักสมอกินกระบองปลาแดกค่ะมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเคยกินมาเนาะหมักสมอนี่ลองเด้อกรอบมากตัดฝาดเปรี้ยวเป็นยาระบายนะคะพี่น้องร้อยแป้งเปรี้ยวใส่ปากคุ้มๆนะกรอบดีครับถึงปลาแดกเยอะๆนี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อบักสมอนะคะกระบองปลาแดกทำยังไงได้พี่น้องจากกินน้ำหวานจ่อยๆยาระบายแซ่บก็ได้กินโดนละขออยู่บัดนอกน้องสิน้ำทงหน้ามือกับหาหยาแล้ววะสมอบันทงสุดละเจ้าจิมี่บักสมอบักแซวนะคะหนานี่ไปน้ำค้างไอ้ห่วยเนาะบักแซวมันจะขึ้นตามน้ำห่วยคล้องสมองก็จะขึ้นตามกันแท่หน้าเนาะอยู่ตามกันแท่หน้าหน้าเขาจะเอาไว้ที่กันแท่หน้าแก้วดูริมเหมือนคล้องแก้วหมักอยู่น้ำขางคล้องเอาไว้แก้วปาดขอบดีครับแสบพี่น้องบางตลาดเขาบางไว้ละค่ะมาดูใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะแนะนำหมักสมอกินกับไปโรดค่ะ2-3 มวยแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะดูระบายยังก็ต้องบอกเลยค่ะ
สมวิธีหรอพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินหมักสมอน้ำกันเด้อพี่น้องยาระบายเป็นฝนกระตกอีกแล้วไปตลาดกลับมาบนมึงหันฝนตกสื่อกะทิมาแกงไหลต้นสายบัวแกงสายบัวใส่ตะกู้กะทิสายบัว3 วันเลยก็พอแล้วไม่ไหวแล้วจบปากเกือบลงแล้วก็กินน้ำตามนะคะอื่นเนาะบอดกูเม่คุณจีจัดมิทติ้งไอ้แคนดากันเนาะเรื่องก็สิไปน้ำเขาอยู่อะค่ะไปวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์บ่ายเที่ยงแล้ววะเขาว่าไปประมาณบ่ายต้องไปก็ได้แล้ววันจันทร์กับคุณกับสิวันจันทร์ประมาณตี 2 ตี 3ก็ว่าสิกลับที่สะเกษกลับไปคุระเนาะเดี๋ยวสิไปไทยทั้งบ้านหนึ่งเบิ้งนะคะเด้อไปไทยภูเขานะคะจุดชมวิวพญากูปรีเดี๋ยวสิไปไทยใช่ไหมให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อทุกคนหาเบิ้งกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวสิไทยให้เบิ้งว่าเป็นจังใดเนาะทางบ้านทางคุณเนาะอันนี้ก็อยู่กรุงเทพค่ะค้าขายอยู่ที่สูกเต่ากับเลี้ยงอยู่ที่เนี่ยก็จะกลับไปเยี่ยมยามพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสจะได้ไปไทยจะพี่น้องได้เบิ้งน้ำเบิ้งเขาเบิ้งน้ำเลยอยากกินหน่อไม้ไหมก็เลยอยากไปหาเก็บหน่อไม้มาให้เบิ้งนะคะเด้อพี่น้องหาเบิ้งกันเด้อค่ะเด้อนี่ก็สำนีละค่ะกินเมียงบักสมอโชว์พี่น้องซื่อๆละมันนี้นี่ยังหลายเดี๋ยวหมูแรงเขาจังสิมาขอคลิปแกงสายบัวกันนะคะวันนี้คลิปนี้สำนีก็ได้ค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามและขอบคุณที่เขามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยค่ะเด้อขันมากกับกดถูกใจให้น้ำเนกดกระดิ่งให้น้ำเด้อค่ะเด้อขันติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้ำเด้อค่ะเด้อสำนีราคาทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย